นิทานเรื่องบ้านพักคนชรา เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องเล่าของคุณปู่สนชายชราวัย70 ปีที่ต้องสูญเสียภรรยาไปเมื่อหลายปีก่อนลูกๆกลัวว่าแกจะเหงาอีกอย่างลูกๆก็ต้องทำงานไม่มีเวลามาดูแลแกจึงคิดว่าหากพาแกไปอยู่บ้านพักคนชราแกคงจะมีเพื่อนคุยและไม่เหงาเหมือนอยู่คนเดียวพ่อครับผมว่าที่นี่น่าอยู่ดีนะครับมีสวนสวยแล้วก็อากาศดีด้วย ปู่โสนนั่งอยู่บนรถเข็นที่ลูกชายกำลังเข็นเข้าประตูใหญ่ของบ้านพักคนชราสุขสันต์แกกวาดตามองรอบๆอย่างไม่ไว้ใจมือเหี่ยวย่นกำไพ่ที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อไว้แน่นพลันสายตาก็เหลือบไปเห็นป้ายสีสดใสที่เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านแห่งความสุขในบ้านปลายชีวิตบ้านปลายงั้นเหรอข้ายังแข็งแรงอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย ฮ่าพ่อครับตั้งแต่แม่จากไปพ่อก็อยู่คนเดียวผมกับพี่และน้องก็ต้องทำงานไม่มีเวลามาดูแลพ่ออยู่ที่นี่พ่อจะมีเพื่อนมีสังคมและก็ไม่เหงาด้วยนะครับไม่ต้องมาอ้างแต่เอาเถอะไหนๆก็มาถึงแล้วลงจากรถเข็นได้แล้วข้าเดินเองได้เมื่อเข้าไปในตัวอาคารพวกเขาก็พบกับหญิงวัยกลางคนที่ยิ้มกว้างจนตาหยียืนรอต้อนรับอยู่ก่อนแล้วเมื่อเห็นชายชราและลูกชายเดินเข้าไปจึงรีบตรงเข้ามาทักทายทันทีสวัสดีค่ะคุณลุงดิฉันชื่อมาลาเป็นผู้จัดการของที่นี่ค่ะเธอพูดพลางยื่นมือมาจับมือคุณปู่สนคุณปู่สนจับมือตอบอย่างไม่เต็มใจนักแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แล่นผ่านมือของหญิงผู้นี้เอ๊ะคุณลุงมีพรสวรรค์พิเศษสินะคะเจ้ารู้ได้ยังไงที่นี่เป็นบ้านพักพิเศษค่ะเรารับเฉพาะผู้สูงอายุที่มีพรสวรรค์เท่านั้นพรสวรรค์อะไรครับผมแค่อยากให้พ่อมีที่พักที่ปลอดภัยก็เท่านั้นไม่ต้องกังวลนะคะเราจะดูแลคุณพ่อของคุณเป็นอย่างดีตอนนี้ลูกๆกลับไปได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณลุงไปดูห้องพักเองนะคะหลังจากลูกชายจากไปปู่สนก็ถูกพาไปยังห้องพักที่แสนจะธรรมดามีตู้เตียงและโต๊ะเขียนหนังสือผู้จัดการสาวแนะนำข้าวของเครื่องใช้ภายในห้องให้คุณปู่ได้รู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็พาชายชราไปนั่งลงที่เก้าอี้ซึ่งเป็นโต๊ะไม้เล็กๆบนโต๊ะมีหนังสือธรรมะวางอยู่และสมุดปากกาที่พร้อมใช้งานพักผ่อนก่อนนะคะคุณลุงเย็นนี้เราจะมีกิจกรรมแนะนำตัวกันคุณลุงจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยค่ะมาลาพูดก่อนจะออกจากห้องไปเมื่ออยู่คนเดียวปู่โซนก็เดินไปเดินมาแล้วก็นั่งลงบนเตียงหยิบไพ่ออกมาจากกระเป๋าเขากรีดไพ่อย่างคล่องแคล่วก่อนจะพึมพำออกมาบ้านพักคนชราที่รับเฉพาะคนมีพรสวรรค์งั้นหรือดูท่าจะไม่ธรรมดาซะแล้วได้ข้าจะลองดูสักตั้งว่ามันจะวิเศษวิโสขนาดไหนเชียวปู่สนตื่นแต่เช้าตรู่เสียงนกร้องและกลิ่นอาหารลอยมาติจมูกชายชราลุกจากเตียงอย่างคล่องแคล่วกว่าที่เคยเป็นความรู้สึกแปลกใหม่รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเดินออกจากห้องไปแกก็พบทางเดินของบ้านพักคนชราแห่งนี้ไม่เหมือนที่อื่นผนังประดับประดาด้วยภาพวาดที่ดูมีชีวิตต้นไม้ในกระถางสายทักทายไปมาราวกับมันกำลังทักทายยามเช้าและกลิ่นอาหารนั่นช่างรันจวนให้นึกถึงความทรงจำในวัยเด็กในห้องอาหารปู่สน
พบกับผู้สูงวัยหลากหลายรูปแบบ บางคนก็กำลังเล่นหมากรุกที่หมากเดินเองได้ บางคนกำลังอ่านหนังสือที่ตัวหนังสือลอยไปลอยมา และบางคนก็กำลังจิบชากาแฟที่เปลี่ยนสีไปตามอารมณ์ของผู้ดื่ม ปู่สนนั่งลงข้างหญิงชราท่าทางสง่างามชื่อว่าป้าพิมพ์ เธอกำลังวาดภาพในสมุดด้วยสีน้ำภาพนั้นเคลื่อนไหวราวกับเป็นภาพยนตร์ขนาดจิ๋วปู่สนเห็นภาพตัวเองกำลังยืนอยู่บนเวทีใหญ่แสดงมายากลท่ามกลางเสียงปรบมือเขารู้สึกตื่นเต้นและสงสัยว่านี่คืออนาคตของเขาหรือเปล่านะอาหารเช้าถูกเสิร์ฟโดยป้าแป้วหญิงชราร่างท้วมที่มีรอยยิ้มอบอุ่นทันทีที่ปู่สนรับประทานอาหารเขารู้สึกถึงความสุขและความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างราวกับได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหลังรับประทานอาหารปู่สนก็เดินสำรวจสวนกว้างหลังบ้านพักที่นั่นเขาพบกับลุงเขียวชายชราที่กำลังพูดคุยกับต้นไม้ใหญ่ต้นไม้นั้นก็ตอบกลับด้วยการสั่นกิ่งและใบปู่สนรู้สึกตื่นเต้นกับความมหัศจรรย์ที่เห็นตอนนั้นทั้งวันแกก็ได้เรียนรู้ว่าคนในบ้านพักแห่งนี้มีพรสวรรค์กันทุกคนบางคนอ่านใจได้บางคนควบคุมสภาพอากาศได้และบางคนมองทะลุกำแพงได้เขารู้สึกเริ่มสนุกที่ได้อยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์แห่งนี้แต่ความสงสัยก็เริ่มขึ้นในใจของปู่สนทำไมบ้านพักแห่งนี้ถึงรวบรวมคนที่มีพรสวรรค์พิเศษมาอยู่ด้วยกันและทำไมทุกคนถึงดูกังวลเมื่อพูดถึงกิจกรรมในคืนวันพระในเย็นวันนั้นขณะที่ปู่สนนั่งพักผ่อนในห้องเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากนอกหน้าต่างเสียงนั้นเตือนให้เขาระวังตัวในคืนวันพระที่จะมาถึงปู่สนพยายามมองออกไปแต่ก็ไม่เห็นมีใครมีเพียงต้นไม้ที่เอ็นไหวไปตามสายลมด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความระแวงปู่สนตัดสินใจว่าจะต้องไขปริศนาของบ้านพักคนชรามหัศจรรย์แห่งนี้ให้ได้เขาหยิบไพ่ประจำตัวขึ้นมากรีดมันอย่างคล่องแคล่วและเริ่มวางแผนสำหรับคืนวันพระที่จะมาถึงโดยหวังว่าทักษะมายากลของเขาจะช่วยเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ได้แล้วคืนวันพระก็มาถึงบรรยากาศในบ้านพักเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แฝงอยู่ปู่สนสังเกตเห็นว่าผู้อยู่อาศัยทุกคนดูกระวนกระวายและเงียบขรึมผิดปกติเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเสียงระฆังดังกังวานไปทั่วบ้านพักมาลาปรากฏตัวขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นธรรมชาตินักได้เวลาแล้วค่ะทุกท่านโปรดมารวมตัวกันที่ห้องโถงใหญ่ปู่สนซ่อนไพ่วิเศษไว้ในแขนเสื้อก่อนจะเดินตามคนอื่นๆไปเขากระซิบถามป้าพิมพ์ที่เดินอยู่ข้างๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ป้าพิมพ์ก็บอกว่าอย่าถามมากและจะปลอดภัยภายในห้องโถงทุกคนนั่งล้อมวงเป็นรูปวงกลมตรงกลางมีแท่นหินโบราณวางอยู่มาลาเดินไปรอบๆพลางพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หวานเย็นคืนนี้เราจะทำพิธีฟื้นฟูพลังพิเศษเพื่อให้พรสวรรค์ของทุกท่านยังคงอยู่ขอให้ทุกท่านหลับตาลงและปล่อยจิตให้สงบปู่สนแอบลืมตามองไปรอบๆเขาเห็นแสงสีฟ้าอ่อนๆลอยออกมาจากร่างของทุกคนและลอยวนเป็นเกลียวไปที่แท่นหินตรงกลางทันใดนั้นปู่สนก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังถูกดึงออกจากร่างของเขารีบใช้เทคนิคที่ฝึกฝนมาตลอดชีวิตในการควบคุมจิตใจพยายามต้านทานแรงดึงดูดนั้นลุงเขียวที่นั่งข้างๆสะดุ้งตื่นเข
เขามองปู่สนด้วยสายตาประหลาดใจก่อนจะกระซิบเบาๆว่าคุณต้านทานมันได้ยังไงปู่สนไม่ตอบแต่สังเกตว่ามาลากำลังเดินมาทางพวกเขาจึงรีบหลับตาแกล้งทำเป็นเข้าสู่ภวังค์เหมือนคนอื่นๆหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่เสียงระฆังก็ดังขึ้นอีกครั้งทุกคนค่อยๆลืมตาใบหน้าซีดเซียวดูอ่อนล้ายกเว้นปู่สนที่ดูกระปรี้กระเปร่าจากนั้นมาลาก็ประกาศด้วยรอยยิ้มว่าพิธีเสร็จแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือพักผ่อนให้เต็มที่นะคะและเมื่อทุกคนแยกย้ายกลับห้องปู่โสนก็แอบสังเกตมาลาว่าเธอเดินเข้าไปในห้องลับหลังแท่นหินนั้นเขาจึงตัดสินใจแอบตามไปดูผ่านประตูห้องลับปู่โสนพบห้องใต้ดินกว้างใหญ่เต็มไปด้วยขวดแก้วที่บรรจุแสงสีฟ้าพลังวิเศษที่ถูกดูดมาจากผู้อื่นและตรงกลางนั้นมีชายร่างสูงใส่สูทสีดำกำลังยืนพูดคุยกับมาลาดีมากงวดนี้เราได้พลังพิเศษมามากกว่าเดิมแต่มีคนหนึ่งดูเหมือนจะต้านทานพลังได้ปู่สนตัวแข็งทื่อแกย่องกลับห้องพักสมองครุ่นคิดหนักเพราะรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยทุกคนแต่จะเริ่มจากตรงไหนดีจนเช้าวันรุ่งขึ้นปู่สนก็สังเกตว่าทุกคนดูอ่อนเพลียแม้แต่อาหารของป้าแป้วก็ไม่สามารถเรียกรอยยิ้มจากใครได้เขาตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องเปิดเผยความจริงและขอความช่วยเหลือแล้วปู่สนเรียกประชุมลับกับเพื่อนสนิทในสวนหลังบ้านป้าพิมพ์ลุงเขียวและป้าแป้วเขาเล่าสิ่งที่พบเห็นเมื่อคืนทุกคนตกใจแต่ก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงรู้สึกอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆทุกคนเริ่มวางแผนโดยใช้พรสวรรค์พิเศษของแต่ละคนเช่นป้าพิมพ์จะวาดภาพทำนายเพื่อหาจุดอ่อนของมาลาและชายปริศนาลุงเขียวจะขอให้ต้นไม้ในสวนช่วยสอดแนมและส่งข่าวป้าแป้วจะทำอาหารพิเศษเพื่อเสริมพลังให้กับทุกคนปู่สนจะใช้มายากลหลอกล่อให้สับสนในอีก2 สัปดาห์ต่อมาพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการป้าพิมพ์วาดภาพที่เผยให้เห็นว่าชายปริศนานั้นเป็นนักสะสมพรสวรรค์ที่ต้องการดูดซับพลังพิเศษเพื่อความเป็นอมตะของตนและมาลาเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ถูกควบคุมเท่านั้นลุงเขียวได้ข่าวจากต้นไม้ว่าทุกคืนวันพระนักสะสมพรสวรรค์จะมาที่บ้านพักเพื่อรับพลังที่ถูกดูดมาป้าแป้วทำอาหารพิเศษที่ช่วยฟื้นฟูพลังให้กับทุกคนอย่างช้าๆโดยไม่ให้มาลาสงสัยปู่สนใช้มายากลสร้างภาพลวงตาทั่วบ้านพักทำให้มาลาสับสนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เต็มที่แต่แล้วในคืนหนึ่งขณะที่ปู่สนกำลังแอบดูห้องใต้ดินเขาก็ถูกมาลาจับได้คุณลุงทำไมคุณลุงถึงมาอยู่ที่นี่คะปู่สนรู้ว่าถึงเวลาต้องใช้ไม้ตายแล้วเขาหยิบไพ่พิเศษออกมาเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสำคัญคุณมาลาพวกเรารู้ความจริงหมดแล้วเราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปได้ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากด้านหลังนักสะสมก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่เย็นชาดูเหมือนว่าเราจะมีแขกไม่ได้รับเชิญนะมาลาเขาพูดพลางยกมือขึ้นพลังมืดเริ่มก่อตัวรอบร่างของเขาปู่สนรู้ว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นเขาต้องใช้ทุกเทคนิคมายากลที่มีเพื่อเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังให้ได้จากนั้นห้องใต้ดินก็สว่างวาบด้วยแสงสีฟ้าจากขวดพลังพิเศษ
ปู่สนยืนเผชิญหน้ากับนักสะสมพรสวรรค์มือกำไพ่วิเศษไว้แน่นนักสะสมพรสวรรค์ส่งคลื่นพลังมืดมาหาแกด้วยความคล่องแคล่วปู่สนสะบัดไพ่สร้างม่านป้องกันบางๆทันทีน่าสนใจทีเดียวไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนแก่ที่มีพลังหลงเหลืออยู่แบบนี้นักสะสมเอ่ยขึ้นอย่างไม่พอใจนักปู่สนไม่ตอบเขาใช้ไพ่สร้างภาพลวงตาหลอกล่อศัตรูในขณะที่พยายามเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชั้นวางขวดพลังวิเศษนั้นมาลายืนงงงันสับสนว่าระหว่างความจงรักภักดีต่อนายและความรู้สึกผิดที่สั่งสมมานานการต่อสู้ดำเนินไปนักสะสมส่งคลื่นพลังมาเป็นระลอกปู่สนหลบหลีกและป้องกันอย่างสุดความสามารถแต่ก็เริ่มเหนื่อยล้าแต่ทันใดนั้นเองประตูห้องใต้ดินก็เปิดผางออกมาป้าพิมพ์ลุงเขียวป้าแป้วก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับผู้อาศัยคนอื่นๆเราจะไม่ยอมให้คุณทำร้ายเพื่อนของเราอีกใช่เราไม่ยอมทุกคนตะโกนอย่างพร้อมเพรียงจากนั้นทุกคนก็รวมพลังกันป้าพิมพ์วาดภาพทำนายชัยชนะสร้างกำลังใจให้ทุกคนลุงเขียวเรียกรากไม้ให้พันขานักสะสมพรสวรรค์ป้าแป้วโยนขนมพิเศษใส่ปากทุกคนเพื่อเพิ่มพลังปู่สนฉวยโอกาสนี้ใช้ไพ่วิเศษตัดขาดการเชื่อมโยงระหว่างนักสะสมพรสวรรค์กับขวดพลังวิเศษนั้นนักสะสมพรสวรรค์ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดพลังมืดรอบตัวเขาสลายหายไปในทันทีมาลาตัดสินใจเข้าข้างผู้อยู่อาศัยเธอวิ่งไปที่แผงควบคุมกดปุ่มปล่อยพลังวิเศษทั้งหมดคืนสู่เจ้าของแสงสีฟ้าสว่างวาบไปทั่วห้องทุกคนรู้สึกถึงพลังที่หวนคืนมานักสะสมพรสวรรค์สุดตัวลงกับพื้นกลายเป็นเพียงชายชราธรรมดาคนหนึ่งปู่สนเดินเข้าไปหาแล้วก็กล่าวอย่างหนักแน่นว่าเรียนรู้สบ้างเถอะว่าพรสวรรค์ที่แท้จริงคือการใช้พลังของเราเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่เพื่อตัวเองฝ่ายเดียวจากนั้นทุกคนก็พากันโห่ร้องด้วยความยินดีบ้านพักคนชรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งมาลาได้กล่าวขอโทษทุกคนและสัญญาว่าจะดูแลบ้านพักนี้อย่างดีต่อไปโดยไม่หลงผิดอีกปู่สนมองดูเพื่อนใหม่ของเขาทุกคนด้วยความภาคภูมิใจเขารู้ว่าการผจญภัยของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและยังมีเรื่องราวอีกมากมายรออยู่เบื้องหน้าหลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์การเผชิญหน้ากับนักสะสมพรสวรรค์แห่งบ้านพักคนชราบ้านพักคนชราที่นี่ก็เปลี่ยนโฉมอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสุขปู่สนนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านมองดูเพื่อนๆทำกิจกรรมต่างๆด้วยรอยยิ้มป้าพิมพ์กำลังสอนศิลปะวาดภาพทำนายให้กับผู้สูงอายุคนอื่นๆลุงเขียวพาทุกคนไปรดน้ำต้นไม้และพูดคุยกับพวกมันส่วนป้าแป้วกำลังทดลองเมนูใหม่ๆที่ไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังเสริมสร้างสุขภาพอีกด้วยมาลาซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการคนใหม่ที่ทุกคนรักและเคารพเดินเข้ามาหาปู่สนพร้อมกับถาดน้ำชาคุณลุงคะมีจดหมายมาถึงคุณลุงปู่สนรับจดหมายนั้นมาแล้วก็ด้วยความประหลาดใจในจดหมายนั้นเป็นจดหมายของลูกหลานของแกพวกเขาขอมาเยี่ยมในสุดสัปดาห์นี้หลังจากได้ยินเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจะดีแค่ไหนถ้าพวกเขาได้เห็นว่าผู้สูงอายุอย่างเราก็ยังมีคุณค่าและพรสวรรค์แกพึมพำกับตัวเองและวันเสาร์ก็มาถึงลูกหลานของปู่สนก็มาเยี่ยมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตามีทั้งเด็กและผู้ใหญ่และอีกหลายคนในละแวกนั้นพวกเขาตื่นตาตื่นใจกับความมหัศจรรย์ที่ได้เห็นปู่สนจัดการแสดงมายากลให้ทุกคนได้ดูโดยมีผู้ช่วยเป็นเพื่อนผู้สูงวัยคนอื่น
เสียงหัวเราะและเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่ว หลังจากนั้นทุกคนก็รวมตัวกันที่สวนหลังบ้าน ปู่โสนยืนขึ้นและกล่าวกับทุกคนว่า วันนี้ผมขอประกาศว่าบ้านพักของเราจะเปิดเป็นโรงเรียนพรสวรรค์วัยเก่า เราจะสอนทั้งผู้สูงอายุและเยาวชนให้ค้นพบพรสวรรค์ในตัวเอง และใช้มันเพื่อสร้างความสุขให้แก่ผู้อื่น เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนต่างตื่นเต้นกับโครงการใหม่นี้ และในคืนนั้นขณะที่ปู่สนนั่งมองดวงดาวบนท้องฟ้า เขาก็รู้สึกอิ่มเอมใจ การผจญไปของเขาไม่เพียงแต่จะช่วยปลดปล่อยเพื่อนๆจากการถูกเอาเปรียบ แต่ยังช่วยให้เขาค้นพบความหมายของชีวิต เขารู้ว่าแม้จะแก่ตัวลง แต่ชีวิตก็ยังเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และโอกาสใหม่ๆเสมอตราบใดที่เรายังกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำและกล้าที่จะเชื่อในพลังของตัวเอง และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของปู่สนและเพื่อนๆจะได้พบเจอต่อไปในโลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวของทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม